สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับร้านหนังวัวของถมของเราครับก็ได้ออเดอร์ตัวสายนาฬิกาของคาวินไทยมาให้ชมนะครับตัวนี้นะครับสายเดิมเป็นหนังแท้ทั้งบนล่างครับเป็นสีน้ำตาลครับแต่ด้วยการที่เราใช้กันมานานครับตัวสายก็เลยหมดสภาพไปครับที่ลูกค้ารู้ว่าร้านเราตัดได้ก็เลยแวะมาหานะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นลักษณะตัวสายเดิมครับผมที่เป็นหนังแท้ครับเราจะเห็นได้ว่าเขายังดีอยู่แต่เริ่มมันหมดสภาพครับหมดแรงไปละพี่ลูกค้าก็เลยมาหาที่ร้านครับผมหลังจากที่เจอคลิปงานของเราแล้วชอบใจครับโดยตรงนี้นะครับพี่ลูกค้านะครับได้เลือกเป็นหนังวัวอัดลายจระเข้สีดำครับเย็บได้ส้มส่วนตรงนี้นะครับด้านล่างเราจะบุหนังวัวลงไปครับผมอันนี้เวลาเปลี่ยนนะครับเราก็จะถอดเอาตัวฐานเข็มเดิมอะไหล่เดิมนะครับมาใส่ให้กับลูกค้าครับตรงนี้นะครับผมพี่ลูกค้าไปที่ช็อปมาแล้วนะครับแต่ว่าสายตัวนี้มันไม่มีในท้องตลาดครับผมเนื่องจากว่าตัวเรือนนี้เขาจะมีขนาดอยู่ที่30มิลส่วนตรงฐานเข็มครับเขาอยู่ที่26มิลครับในท้องตลาดหาไม่ได้เลยพี่ลูกค้าบอกดีใจมากเลยครับที่รู้ว่าร้านเรารับสั่งทำครับก็เลยแวะมาหาตรงนี้เราก็เลยจัดการให้เรียบร้อยสวยงามครับผมตรงนี้นะครับเราก็จะเจาะด้านสั้นครับเอาตัวฐานเข็มครับลูกค้าจะสังเกตได้ว่าตัวเข็มฐานของตัวเรือนเก่าเนี้ยจะเป็นหัวเหล็ก2ตอนครับเราก็เลยทำออกมาโดยการไล่เคิร์ฟให้พอดีนะครับเวลาวางลงไปเข้าตัวเรือนแล้วก็จะไม่เห็นช่องไฟของตัวโลหะครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะมาเจาะทางด้านยาวครับซึ่งเราก็จะทดออกมาให้พอดีกับข้อมือของพี่ลูกค้าครับตัวนี้นะครับที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นครับผมว่าตัวสายเขาเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่30มิลเราจะมีท่อเหล็กครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวช่วยพยุงครับไม่ให้เกิดการฉีกขาดเพราะตัวเรือนมีน้ำหนักพอสมควรเลยครับอันนี้เราก็เอาท่อเหล็กแล้วเอาเข็มนะครับใส่ลงไปให้เรียบร้อยครับผมเราจะเห็นได้ว่ามันพอดีครับความบางเราก็ไล่เคิร์ฟออกมาไม่ให้มันหนาเกินไปและบางเกินไปสาเหตุที่เราต้องไม่ทำหนาเกินไปคือตรงนี้ครับผมเวลาเราร้อยลงไปกับหัวเข็ม2ตอนแล้วเนี่ยครับมันจะลงไปในระยะพอดีแบบนี้ครับผมแล้วที่สำคัญคือมันจะไม่ตึงขึ้นมาครับเนื่องจากว่าถ้าตรงนี้เราทำหนานะครับมันจะงอนขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะพับงอลงไปใส่ลงไว้ได้ครับตรงนี้เราก็จัดการออกมาให้พอดีสมส่วนครับเข้ารูปวงกลมของข้อมือของพี่ลูกค้าครับอันนี้แล้วก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยครับผมเราก็มาลองชมภาพกันดูนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วลงไขปลาวาฬแล้วสวยงามมากครับผมขอบคุณ